สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวิธีสร้างเสื้อแขนผีเสื้อแบบบานน้อยและบานมากและแขนย้วยวงกลมในคลิปนี้ทั้งหมด3แขน3แบบนะคะมาเริ่มเลยค่ะสร้างแพทเทิร์นแขนขึ้นมาก่อนเลยนะคะพื้นฐานดูที่ EP 57นะคะสร้างขึ้นมาก่อนเลยกำหนดความยาวแขนของเราขึ้นมาเท่าที่เราต้องการนะคะแขนไม่จำเป็นต้องมีหน้าหลังนะคะใช้แผ่นหน้าแผ่นหลังเท่ากันเลยนะคะจะแยกแบบแรกก่อนคือแขนบานน้อยนะคะแขนผีเสื้อบานน้อยนะคะตัดตรงเส้นกลางแขนออกไปก่อนนะคะจะใช้แยกแผ่นเดียวนะคะแขนนี้จะเก็บไว้ทำอีกแขนหนึ่งเนาะทำแขนเดียวก่อนตัวนี้จะแยกแบบผีเสื้อบานน้อยนะมันจะมีบานครึ่งเสี้ยวเศษ1/4นะคะของวงกลมแล้วก็บานครึ่งของวงกลมนะคะอันนี้จะเป็นเศษ1/4นะคะบานน้อยขีดแยกเลยค่ะขีดแยกทีๆเลยนะคะมาดูวิธีการแยกเนาะจะแตกต่างกันยังไงตัดออกไปเลยค่ะตัดแยกในส่วนของปลายแขนคลิปนี้ก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะก้อยเคยลงแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆจะบ่นมาว่ามันไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทำตามได้เลยนะคะนี่ค่ะเราจะแยกตรงจุดนี้นะการที่เราจะแยกแขนผีเสื้อเศษ1/4นะคะแขนบานน้อยนะเราจะใช้มุมกระดาษเป็นหลักเราจะใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์ในการแยกนะคะนี่ค่ะเราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะย้วยเยอะจะใช้มุมนี้อันนี้มุมฉากนะคะเพื่อนๆสังเกตเนาะอันนี้มุมฉากของกระดาษเป็นมุมนี้นะนี่ค่ะมุมฉากของกระดาษเราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะอันนี้แยกน้อยพับมุมเลยค่ะตรงเกณฑ์เฉลียงพับมุมกระดาษแบบนี้นะคะพับตรงมุมฉากนะคะทำไมเราต้องพับเพราะว่าแขนเราเป็นสันทบครึ่งเดียวไงคะตรงแขนเนี้ยเรามีครึ่งเดียวเนาะนี่ค่ะวางเลยค่ะวางตรงมุมที่เราพับเสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆสังเกตตรงจุดนี้ไหมคะตรงจุดนี้ตรงหัวแขนนี่ให้เขาตรงนะคะให้เขาตรงสันทบกลางแขนเรานะตรงใต้จักรแล้นะก็ให้ตรงกับมุมกระดาษแล้วจะมีเพื่อนๆถ้ามือใหม่นะจะถามว่าวัดจากริมกระดาษลงมากี่นิ้วกี่เซนตรงนี้ไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะของแต่ละไซส์ละคนไม่เหมือนกันเราใช้มุมกระดาษเป็นหลักมุมของกระดาษเป็นเกณฑ์เป็นหลักแล้วก็แขนเสื้อของเราเป็นหลักแขนเสื้อของเราเป็นหลักณที่นี้หมายถึงแต่ละคนตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันนะคะแล้วเพียงแต่เราตัดแยกเสร็จเราดึงออกไปแบบนี้นะคะแต่ละสัดส่วนนะคะดึงให้ได้มุมของกระดาษแต่ละช่วงละจุดตรงนี้คือมุมตรงนี่ค่ะนะคะเอาหัวแขนก่อนนะตรงทบตรงนี้ก่อนนี่ค่ะค่อยๆแยกให้เขาออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะตรงจุดไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะไม่ให้ต้องการให้เขาตกเฉลียงหลักๆแขนนะคะถ้าเราไปแยกตรงตกเฉลียงก็คือใต้เส้นบ่าใต้เส้นบ่าหน้าบ่าหลังเนี่ยตรงเนี้ยเราอย่าแยกเยอะเราอย่าไปแยกเยอะนะคะเพราะว่ามันจะตกเกรนเฉลียงจะทำให้แขนห้อยเวลาเราใส่แขนตกย้วยมันไม่สวยตรงจุดนี้ฉะนั้นเราจะให้ตกย้วยจากต่ำจากเส้นกลางแขนลงไปนะตกย้วยบ้างตรงนี้เราก็ถางออกไปนะคะเราถางออกไปดึงกระดาษออกไปในส่วนที่เราต้องการให้เขาตกย้วยตรงนี้กลางแขนเนาะดึงตรงนี้ออกไปช่องที่2ดึงออกไปนิดหน่อยนี่ค่ะแล้วก็ตรงบริเวณนี้จะอยู่ตรงประมาณใต้เส้นบ่าหน้าและบ่าหลังตรงจุดนี้นะคะเราอย่าดึงออกไปเยอะนะคะเอานิดๆหน่อยๆพอถามว่าถ้าไม่ดึงออกไปเยอะแล้วตัดทำไมถ้าเราไม่ตัดเราจะดึงกระดาษตรงนี้ออกไปไม่ได้มันจะฝืนฉะนั้นเราจะต้องตัดเขานิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้เราแยกกระดาษได้ง่ายขึ้นนะคะตรงนี้อาจจะมีคำถามของเพื่อนๆมือใหม่จะถามมาแบบมันก็ไม่รู้เนาะอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังจำเป็นจะต้องตัดเพราะที่เราจะได้ดึงออกไปให้เราจะได้แยกกระดาษให้ง่ายขึ้นนะคะพอเราได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราร่างตามแพทเทิร์นที่เราแยกออกไปเลยค่ะนี่ค่ะตรงจุดนี้นะเราจะได้แขนผีเสื้อบานน้อยแต่เราก็จะมีการแต่งแขนด้วยนะคะตามนี้เลยแกะออกเลยนะคะนี่ค่ะแกะออกเลย
หลักๆนะคะเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเราไปซื้อเสื้อหรือว่าเราตัดเสื้อขายอะแขนย้วยตรงใต้แขนอะมันจะห้อยสำคัญตรงจุดนี้นะคะสำคัญตรงจุดนี้เวลาเราแยกเสร็จเรียบร้อยเก็บขึ้นมาเลยนะคะ2 เซนใต้ท้องแขนเก็บขึ้นมา2 เซนเลยค่ะเก็บขึ้นมา2 เซนนะคะก็จะเก็บ2 เซนเลยนะ2 เซนแล้วจากจุดนี้นะคะมาจุดนี้ก็ประมาณนี้คือหาร2แบ่งครึ่งนะคะเราวาดโค้งแต่งเส้นปลายแขนใหม่นะคะนี่ค่ะประมาณนี้ทำไมไม่ขีดตรงหาตรงนี้เลยนะคะมันก็จะไม่บาลานซ์กันจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็แบ่งครึ่งเราค่อยแต่งโค้งเส้นใหม่นะคะนี่ค่ะประมาณนี้ให้เขากินมานิดๆหน่อยๆพอนะคะประมาณนี้นะคะเราก็ตัดเลยขออนุญาตหมุนนะคะนี่ค่ะเราก็จะได้แขนผีเสื้อบานน้อยครึ่งเสี้ยวเศษ1/4ของครึ่งวงกลมนะคะอันนี้แขนที่1นะคะตัดไปแล้วนะต่อมาทำแขนที่2แขนบานเยอะแขนนี้ที่เราตัดเอาไว้เมื่อกี้นี่ค่ะนะคะตัดเลยขีดแยกเหมือนกันนะคะขีดเหมือนเดิมนะคะขีดเหมือนกับตัวเมื่อกี้ขีดแบบเดียวกันนะคะขีดทีๆเลยนะคะนี่ค่ะห่างกันประมาณ2 เซนประมาณนี้นะนี่ค่ะเราก็ตัดเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เราจะใช้มุมกระดาษเป็นที่ตั้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์แค่นั้นเองนะคะนี่ค่ะตัดออกไปเลยนี่ค่ะต่อมาเราจะมาใช้กระดาษบางกระดาษนะคะมุมกระดาษเป็นหลักนี่ค่ะเราจะใช้ในส่วนของเส้นตรงของกระดาษนะคะตรงจุดนี้ เราจะใช้ครึ่งหนึ่งของวงกลมก็คือตรงนี้เมื่อกี้เราใช้มุมฉากเนาะนี่ค่ะเราใช้มุมนี้มันจะเศษ1/4ทีนี้เราจะใช้เส้นตรงของครึ่งวงกลมนะคะก็คือทบกระดาษเข้าไปนะคะก็ทบกระดาษเข้าไปนะทบกระดาษเข้าไปนี่ค่ะพอเราวางสันทบกระดาษนะคะตรงจุดสันทบกระดาษจะเป็นเส้นกลางแขนนะคะนี่ค่ะวางเลยตรงมุมสันทบนะคะทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะเพียงแต่จุดต่างก็คือการวางกระดาษทบกระดาษด้านล่างของส่วนที่เราเอามารองนะคะจุดต่างนะจุดเปลี่ยนก็คือกระดาษตรงแผ่นที่เรารองเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมแล้วไม่ใช่ครึ่งเสี้ยวแล้วนะเพราะเราต้องการบานมากนะคะวางตรงมุมนี้นะคะสันทบกระดาษไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะว่าวัดจากมุมกระดาษลงมากี่นิ้วกี่เซนจากเส้นกลางแขนตรงจุดนี้นะคะเราต้องการให้เขาย้วยออกนิดหน่อยนะคะเราก็ถางออกไปนะคะถางออกไปพอตกใต้ลงมาจากเส้นกลางแขนเราก็ค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึงส่วนที่เหลือนะคะตรงจุดใต้เส้นบ่าหน้าและบ่าหลังเราไม่ต้องการให้เขาห้อยเราจะไม่ได้แยกเยอะเหมือน2 ส่วนนี้2 ส่วนนี้อาจจะเยอะตรงนี้เป็นเส้นกลางแขนสันทบกระดาษนะคะช่องแรกก็เยอะหน่อยช่องที่2ก็เยอะหน่อยเพราะว่าช่องที่3ที่4ที่ใกล้ถึงกับตรงจักรแล้เราจะไม่ออกไปเยอะนะคะเราจะออกไปน้อยๆนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาตรงบ่าหน้าและบ่าหลังห้อยนะทีนี้ก็คือตกเฉลียงนะตกผ้าเฉลียงนะเราไม่ต้องการให้เขาตกเฉลียงเยอะนะตรงใต้บ่าหน้าบ่าหลังนะคะนี่ค่ะเราก็จับให้ได้จังหวะนิดๆหน่อยๆตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพื่อนขาไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องไปนี่ค่ะช่องนี้จะน้อยหน่อยเนี่ยช่วงบ่าช่วงนี้จะตกช่วงบ่านี่ค่ะพอเราจับได้จังหวะเสร็จแล้วนะนี่ค่ะแล้วก็ขีดร่างขึ้นมานะคะเราขีดร่างขึ้นมาเลยนี่ค่ะตามแพทเทิร์นแขนที่เราแยกนะคะตรงจุดใต้ท้องแขนเราจะเก็บขึ้นเหมือนเดิมนะคะก็คือจากตรงนี้ใต้ท้องแขนเนาะเก็บขึ้นมา2 เซนนะคะถ้าเราไม่เก็บเราจะห้อยนะคะนี่ค่ะ
2 เซนอันนี้จากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือแบ่งครึ่งก็คือมุมตรงนี้แหละมุมกระดาษง่ายๆนะคะอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเราแต่งซะหรือไม่ก็ใช้มือเราวาดก็ได้แล้วแต่เรานะเอาที่ถนัดนะคะนี่ค่ะแล้วก็ตัดออกไปตรงจุดนี้เราก็จะได้แขนผีเสื้อบานครึ่งวงกลมนะคะตรงนี้นะจะบานเยอะกว่าแขนผีเสื้อครึ่งเสี้ยวนะคะให้เราเลือกใช้ตามที่เราชอบนะคะนี่เป็นเทคนิคของการวางกระดาษรองในส่วนของแผ่นด้านล่างนะคะเราจะมีแม่แบบแขนเป็นตัวหลักเป็นตัวนำนี่ค่ะนี่คือแขนผีเสื้อครึ่งวงกลมนะคะมันจะแตกต่างกันเดี๋ยวก็จะวางให้ดูนี่ค่ะเขาจะต่างกันก็คือความบานสังเกตเห็นไหมคะตรงด้านล่างจะเป็นครึ่งวงกลมด้านบนจะเป็นแขนครึ่งเสี้ยวคือเศษ1/4นะคะมันจะแตกต่างกันให้เราเลือกใช้งานตามที่เราชอบนะคะต่อมาแขนที่3นะคะจะเป็นแขนวงกลมมาดูการหารัศมีวงกลมนะคะการหาวงแขนนะคะเรานำรอบรักแร้ของเรานะคะที่เราสร้างเสร็จก็จะบอกว่าแขนวงกลมแขนผีเสื้ออะไรพวกนี้พวกรักแร้นะคะนี่ค่ะรักแร้นี่จะบวกเยอะนะคะเราสามารถนำเสื้อแขนกุดที่เราสร้างเสร็จน่ะมาสร้างแขนเสื้อตัวนี้ได้เลยนะคะตรงเสื้อแขนกุดเอาเราวัดเลยเราวัดรอบแขนเราได้เท่าไหร่ของก็ได้44 เซนนะคะแขนหน้าและแขนหลังรวมกันได้เท่าไหร่นำมาสร้างแขนเราจะหารัศมีวงกลมนะคะมาดูวิธีทำว่าเราจะหายังไงนะคะรัศมีวงกลมนี้เราจะนำรอบรักแร้ที่เราวัดได้เมื่อกี้ก็คือ44 เซนนะคะรอบรักแร้44 เซนถูกต้องไหมคะ44 เซนนำรอบรักแร้หาร6นะคะหาร6ได้เท่าไหร่44นะคะหาร6ได้ 7.3นะคะได้ได้ 7.3 ลบด้วย 0.5นะคะลบด้วย 0.5 เซนนะคะเหลือ 6.8นะคะเราจะนำ 6.8 มาใช้นะคะเราจะนำ 6.8 มาหารเพื่อนๆงงไหมก็จะทวนอีกครั้งนะคะรอบแรกของเราเท่าไหร่นำมาหาร6นะคะหาร6ได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้แล้วนำตัวเลขตัวนั้นมาลบด้วย 0.5 cm นะคะอันนี้หลักเซนนะเพื่อนค่ะลบด้วย 0.5 cm ได้เท่าไหร่เราจะนำตัวเลขตัวนั้นมาหารนะคะของก้อยได้แล้วนะ 6.8 มิลนะคะมาเลยวางแบบนี้นะคะวางทบนี่ค่ะกระดาษแบบนี้นะคะวางทบเข้าไปเลยนี่ค่ะวางเข้าไปอีกนะคะวางเข้าไปอีกกรีดมุมแหลมตรงนี้นี่ค่ะตรงจุดนี้วัดออกไปเท่ากับรอบที่เราได้ผลลัพธ์เมื่อกี้คือ 6.8 นะคะวัดจากริมกระดาษตรงนี้นะนี่ค่ะกระจุกเนี้ยวัดออกไปเลยค่ะ 6.8 มิลวัดให้รอบเลยนะคะนี่ค่ะวัดให้รอบเลยวัดออกไปเลย 6.8 มิลของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอันนี้ตัวเลขของก้อยนะคะตัวเลขของก้อยนะแล้วก็โค้งเลยนี่ค่ะโค้งเสร็จกดรอยออกไปนะคะกดรอยออกไปนะคะรอบวงแขนเราต้องการความยาวของแขนเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่เราคำนวณขึ้นมาเลยเอาคำนวณก่อนนะ6 นิ้วนะก็จะวัด6 นิ้วคร่าวๆไว้ก่อนความยาวของแขนนะคะจากจุดนี้คือความยาวนะคะความยาวนะคะจากจุดนี้เท่ากับความยาวของแขนนะคะคร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อนนะนี่ค่ะอันนี้คือความยาวของแขนนะคะตรงนี้จะตัดออกไปก่อนเราจะมีการแต่งนะคะถ้าไม่แต่งมันแขนย้วยวงกลมเนี่ยจะไม่สวยนะเราจะต้องแต่งพอกดรอยไปเสร็จปุ๊บร่างขึ้นมาเลยค่ะนะคะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะของก้อยมันมองเห็นได้ชัดเพราะว่ามันเป็นปรุไข่ปลานะคะนี่ค่ะคือได้แล้ววงกลมที่เราขีดเนี่ยมันจะได้เท่ากับ
รอบรักแร้ของเราคือ44เซนนะคะนี่คือการหารัศมีวงกลมนะคะเราจะได้วงเนี้ยเท่ากับรอบรักแร้ของเราเมื่อกี้นะคะต่อมานะคะเราจะหาจุดศูนย์กลางของแขนเสื้อนะคะฝั่งนี้เป็นหัวแขนฝั่งนี้เป็นจักรแร้นะคะตรงนี้6นิ้วถูกต้องไหมคะ6นิ้วเอาแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่อันนี้ตรงข้างแขนตรงบ่าประมาณเส้นบ่าประมาณนี้แขน6นิ้วถูกต้องไหมคะแบ่งครึ่ง3วัดตรงนี้3จากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งถูกต้องไหมคะแบ่งครึ่งจุดนี้จากจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะบวกออกจากจุดที่เราแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะจากที่เราแบ่งครึ่งในส่วนของเส้นบ่าตรงนี้มา1นิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะเราวาดใหม่นะคะประมาณนี้นะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะตัดเราจะได้แขนวงกลมที่ไม่ห้อยนะคะแต่ถ้าเราไม่แต่งแบบนี้นะเวลาเราไปใส่แขนเสื้อเลยใต้จักรแร้ก็จะเป็นพวงไม่สวยนี่ค่ะนี่คือการแต่งแขนเสื้อวงกลมอันนี้หัวแขนตรงนี้ใต้จักรแร้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างแขนเสื้อ3แบบในคลิปนี้นะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยลงให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ